อาร์เธอร์ ซี คลาร์กนักเขียนวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเจ้าของผลงาน 2001 A Space Odyssey ได้กล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเวทมนต์ก็คือวิทยาศาสตร์ที่เรายังไม่เข้าใจมนุษย์มีความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์และไสยศาสตร์มานานนับพันปีตั้งแต่การบูชาเทพเจ้าการทำพิธีกรรมเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไปจนถึงการใช้คาถาเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรก็ตามในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีความเชื่อเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องงมงายที่ไร้หลักฐานเชิงประจักษ์แต่หากลองพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะพบว่าเวทมนต์คาถาและไสยเวทอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติหากแต่เป็นศาสตร์ของพลังงานที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์เพียงเท่านั้นเวทมนต์คือวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่ได้รับการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้พลังงานความถี่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมฟิสิกส์สมัยใหม่ยอมรับว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นวัตถุมนุษย์คลื่นเสียงแสงหรือแม้แต่ความคิดหลักการของควอนตัมเมคานิกชี้ให้เห็นว่าจิตสำนึกของมนุษย์สามารถมีผลต่อสสารซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของเวทมนต์ที่เชื่อว่าคาถาและพลังจิตสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ตัวอย่างเช่นปรากฏการณ์พลาซิโบหรือ placebo effect แสดงให้เห็นว่าความเชื่อและเจตจำนงสามารถมีผลกระทบต่อร่างกายได้จริงคนไข้ที่ได้รับยาหลอกซึ่งไม่มีสารออกฤทธิ์ทางเคมีแต่เชื่อว่าเป็นยาจริงกลับมีอาการดีขึ้นราวกับได้รับการรักษาจริงๆสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพลังงานทางจิตใจสามารถส่งผลต่อสภาพร่างกายและสุขภาพได้ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกับที่ใช้ในเวทมนต์รักษาโรคของอารยธรรมโบราณพลังจิตและปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์หลายคนศึกษาปรากฏการณ์พลังจิตเช่นเทเลพาธีการสื่อสารทางจิตและพลังจิตสัมผัสหรือ extrasensory perception มีการทดลองมากมายที่แสดงให้เห็นว่าจิตสำนึกของมนุษย์อาจมีพลังมากกว่าที่เราคิดดร.ดีน เรดินนักวิทยาศาสตร์ด้านจิตสำนึกได้ทำการทดลองเกี่ยวกับพลังจิตสามารถมีอิทธิพลต่อเครื่องสุ่มตัวเลขได้หรือไม่และพบว่าการมีสมาธิและตั้งจิตอย่างแรงกล้าสามารถทำให้ผลลัพธ์ของเครื่องเปลี่ยนไปได้เล็กน้อยซึ่งอาจเป็นหลักฐานว่าความคิดของเราสามารถมีผลต่อความเป็นจริงได้สิ่งเหล่านี้ไม่ต่างจากหลักการของเวทมนต์ที่อาศัยเจตจำนงและสมาธิเพื่อส่งพลังงานไปยังเป้าหมายเวทมนต์ในฐานะศาสตร์ของพลังงานคาถาคือคลื่นเสียงที่มีอิทธิพลต่อพลังงานรอบตัวหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของเวทมนต์คือคำพูดหรือมนตราซึ่งถูกใช้ในคาถาพิธีกรรมและการทำสมาธิคำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิดการทดลองของดร.มาซารุเอโมโตะนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นพบว่าคลื่นเสียงจากคำพูดสามารถเปลี่ยนโครงสร้างของโมเลกุลน้ำได้เมื่อพูดด้วยคำว่ารักหรือขอบคุณผลึกน้ำที่เกิดขึ้นจะมีรูปทรงสวยงามเป็นระเบียบแต่เมื่อพูดด้วยคำว่าเกลียดหรือโง่ผลึกน้ำจะบิดเบี้ยวและไม่เป็นระเบียบสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคำพูดและความตั้งใจสามารถส่งผลต่อสสารได้จริงซึ่งอาจเป็นกลไกเดียวกันกับที่อยู่เบื้องหลังคาถาเวทมนต์ในวัฒนธรรมต่างๆส่วนเครื่องรางของขลังนั้นคือวัตถุที่สะสมพลังงานในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกมีความเชื่อเกี่ยวกับการใช้วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันภัยนำโชคหรือเสริมพลังให้กับผู้ครอบครองตั้งแต่อัญมณีหินศักดิ์สิทธิ์ยันไปจนถึงพระเครื่องสิ่งเหล่านี้ล้วนถูกมองว่าเป็นตัวกลางในการสะสมและปล่อยพลังงานแต่แนวคิดนี้อาจไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์อย่างเดียวฟิสิกส์และเคมีสมัยใหม่ได้แสดงให้เห็นว่าวัตถุแต่ละชนิดมีโครงสร้างโมเลกุลและคุณสมบัติทางพลังงานที่แตกต่างกันซึ่งสามารถโต้ตอบกับพลังงานในตัวมนุษย์ได้จริงผลึกคริสตัลคือตัวเก็บพลังงานทางธรรมชาติหนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือหินคริสตัลหรือผลึกควอร์ตซ์ที่ใช้ในพิธีกรรมทางจิตวิญญาณและเวทมนต์มาเป็นพันปีแต่ควอร์ตซ์ไม่ได้มีความพิเศษแค่ในแง่ของความเชื่อเท่านั้นควอร์ตซ์ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์มีคุณสมบัติที่เรียกว่าเพียกโซอิเล็กทริกซึ่งหมายถึงการที่ผลึกสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าเมื่อตกอยู่ภายใต้แรงกดดันและสามารถสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่เสถียรปัจจุบันผลึกควอร์ตซ์ถูกนำไปใช้ในนาฬิกาและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และเซ็นเซอร์เพราะสามารถสะสมและปล่อยพลังงานได้อย่างแม่นยำหากเชื่อมโยงกับความเชื่อทางเวทมนต์แล้วในศาสตร์พลังงานบำบัด
เชื่อว่าคริสตัลสามารถดูดซับและปล่อยพลังงานจากร่างกายของมนุษย์ได้คนที่ทำสมาธิหรือพกควอตติดตัวอาจรู้สึกถึงพลังงานในตัวเองที่เสถียรมากขึ้นซึ่งอาจเป็นผลจากการสั่นสะเทือนของผลึกที่สอดคล้องกับคลื่นไฟฟ้าประสาทของมนุษย์นอกจากหินและผลึกแล้ววัสดุที่เป็นโลหะก็มีบทบาทสำคัญในเครื่องรางของขลังเช่นกันเช่นเหล็กไหลตะกรุดหรือเครื่องรางที่ทำจากทองคำและเงินพลังงานแม่เหล็กมีอิทธิพลต่อร่างกายอย่างมากโลหะบางชนิดสามารถสร้างสนามแม่เหล็กได้ซึ่งสามารถโต้ตอบกับร่างกายของมนุษย์ได้เช่นเหล็กไหลและแม่เหล็กมีพลังแม่เหล็กตามธรรมชาติมีการทดลองที่แสดงว่าสนามแม่เหล็กสามารถมีผลต่อสมองโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกเช่นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของดร.ไมเคิล เพอร์ซิงเกอร์นักประสาทวิทยาได้ทดลองใช้สนามแม่เหล็กกระตุ้นสมองและพบว่าบางคนเกิดประสบการณ์ทางจิตวิญญาณหรือรู้สึกถึงพลังงานลี้ลับได้นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมเครื่องรางที่มีสนามแม่เหล็กหรือแร่ธาตุพิเศษจึงถูกเชื่อว่ามีพลังอำนาจในตัวเองหนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องรางคือความเชื่อที่ว่ามนุษย์มีพลังงานชีวิตหรือสนามพลังงานรอบตัวซึ่งสามารถโต้ตอบกับวัตถุที่มีพลังเฉพาะได้แต่แนวคิดนี้อาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องของไสยศาสตร์เพราะร่างกายมนุษย์เองก็มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่จริงๆซึ่งไฟฟ้าในร่างกายมนุษย์ทำให้หัวใจเต้นได้เพราะมีสัญญาณไฟฟ้าควบคุมอยู่สมองสื่อสารกันผ่านคลื่นไฟฟ้าสถิตผิวหนังของเรามีความสามารถในการรับรู้สนามพลังงานไฟฟ้ารอบตัวสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมบางคนสามารถรู้สึกได้เมื่อถือเครื่องรางของขลังเช่นพระเครื่องยันต์หรือตะกรุดเป็นเพราะร่างกายของเราตอบสนองต่อพลังงานจากวัตถุนั้นๆส่วนน้ำมนต์ในฐานะพลังงานน้ำกับความถี่ของคลื่นเสียงน้ำมนต์เป็นหนึ่งในศาสตร์ไสยเวทที่มีมาแต่โบราณในหลายวัฒนธรรมตั้งแต่พิธีล้างบาปในศาสนาคริสต์ไปจนถึงการใช้น้ำพระพุทธมนต์ในไทยเราวิทยาศาสตร์เบื้องหลังน้ำมนต์จากงานวิจัยของดร.มาซารุ เอโมโตะที่เราได้พูดถึงผ่านมาแล้วนั้นชี้ให้เห็นว่าคลื่นเสียงและคำพูดสามารถเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของน้ำได้นี่เป็นหลักการเดียวกันกับการเสกคาถาลงไปในน้ำซึ่งเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานของน้ำและทำให้น้ำมนต์มีผลต่อผู้ดื่มหรือใช้อาบเวทมนต์ในปัจจุบันคือวิทยาศาสตร์ที่กำลังไล่ตามความลี้ลับซึ่งในอดีตเวทมนต์ถูกมองว่าเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์เริ่มค้นพบหลักฐานที่อาจสนับสนุนแนวคิดเรื่องพลังงานจิตสำนึกและการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงศาสตร์เร้นลับแห่งสัญลักษณ์และพลังแห่งตัวเลขสัญลักษณ์คือภาษาของจักรวาลและตัวเลขก็คือรหัสของพลังงานตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์สัญลักษณ์ตัวอักษรและตัวเลขไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสื่อสารเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นตัวกลางในการส่งพลังงานและสะท้อนถึงพลังลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติศาสตร์เร้นลับในอารยธรรมโบราณล้วนให้ความสำคัญกับการใช้อักษรภาพอักษรโบราณและตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ในการปลุกพลังควบคุมชะตากรรมและเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาลแต่เหตุใดสิ่งเหล่านี้จึงมีผลต่อจิตใจและพลังงานของมนุษย์มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือไม่และสัญลักษณ์เหล่านี้ทำงานอย่างไรสัญลักษณ์โบราณและพลังงานที่ซ่อนอยู่ซึ่งสัญลักษณ์ก็คือเครื่องมือกระตุ้นพลังงานนั่นเองสัญลักษณ์เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคหินตั้งแต่ภาพเขียนในถ้ำไปจนถึงอักษรศักดิ์สิทธิ์เช่นอักษรอียิปต์โบราณอักษรรูนยันต์และตัวอักษรฮีบรูเป็นต้นนักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาเชื่อว่าสัญลักษณ์สามารถส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกของมนุษย์ได้ผ่านกลไกทางสมองที่เรียกว่า symbolic cognition หรือการรับรู้เชิงสัญลักษณ์ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้สัญลักษณ์โบราณยังคงมีอิทธิพลจนถึงทุกวันนี้ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่มีอิทธิพลต่อพลังงานและจิตสำนึก 1. อังสัญลักษณ์แห่งชีวิตของอียิปต์โบราณเชื่อว่าผู้สวมใส่อังจะได้รับพลังแห่งชีวิตและสามารถเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลมีการพบอังในแท่นบูชาและหลุมศพของฟาโรห์อียิปต์ 2. ยันต์และอักขระศักดิ์สิทธิ์ยันไทยยันอินเดียและยันทิเบตถูกใช้เพื่อปกป้องคุ้มครองและเสริมพลังนักวิจัยพบว่าสัญลักษณ์เรขาคณิตที่ใช้ในยันต์สามารถสร้างพลังงานสนามแม่เหล็กที่อาจมีผลต่อสภาพแวดล้อมได้ 3. ดวงตาแห่งฮอรัสพลังแห่งการปกป้องและภูมิปัญญาพบในวิหารอียิปต์โบราณและศาสนสถานใช้ในการป้องกันภัยอันตราย
เชื่อว่ามีพลังปกป้องจากพลังงานด้านลบทั้งหมดได้วิทยาศาสตร์เบื้องหลังพลังของสัญลักษณ์ทฤษฎีของจิตใต้สำนึกหรือ subconscious influence สมองของมนุษย์รับรู้สัญลักษณ์และตีความโดยอัตโนมัติพลังงานคลื่นสมองหรือ brainwave resonance การมองสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์อาจช่วยให้สมองเข้าสู่สถานะอัลฟาซึ่งเชื่อมโยงกับสมาธิและพลังจิตอักษรโบราณและพลังงานอันมหาศาลที่แฝงอยู่เช่นอักษรฮีบรูกับบาลาและรหัสแห่งจักรวาลกับบาลาเป็นศาสตร์เร้นลับที่เชื่อว่าอักษรฮีบรูแต่ละตัวเป็นรหัสพลังงานและสามารถใช้เพื่อทำความเข้าใจจักรวาลตัวเลขและพลังจิตอักษรฮีบรูมีค่าตัวเลขและถูกใช้เป็นรหัสลับทางจิตวิญญาณคำว่ายาเวซึ่งเป็นพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเชื่อว่ามีพลังสั่นสะเทือนสูงคำนี้เป็นพระนามของพระเจ้าในศาสนายูดาห์ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าออกเสียงแท้จริงอย่างไรเพราะชาวยิวโบราณไม่นิยมออกเสียงพระนามนี้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดพวกเขาจะอ่านว่าอโดนายซึ่งแปลว่าพระเจ้าหรือเจ้านายของข้าพเจ้าแทนและเลข666ที่ปรากฏในคัมภีร์วิวรณ์ของไบเบิลมีความเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพลังงานด้านลบอักษรอียิปต์โบราณคือพลังของไฮเอโรกลิฟอักษรคือพลังและอักษรสามารถทำให้มนุษย์เป็นอมตะได้อักษรไฮเอโรกลิฟของอียิปต์ไม่ได้เป็นเพียงตัวอักษรแต่เป็นตัวแทนของพลังงานการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการจ้องมองอักษรไฮเอโรกลิฟสามารถกระตุ้นการทำงานของสมองซีกขวาซึ่งเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกและพลังจิตพลังของตัวเลขคือคณิตศาสตร์หรือศาสตร์แห่งพลังงานเลขศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับจักรวาลพีทาโกรัสได้กล่าวเอาไว้ว่าพระเจ้าใช้ตัวเลขสร้างจักรวาลพีทาโกรัสนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เชื่อว่าตัวเลขไม่ใช่เพียงค่าทางคณิตศาสตร์แต่เป็นพลังงานที่มีอิทธิพลต่อทุกสิ่งตัวอย่างตัวเลขที่มีความสำคัญในศาสตร์เร้นลับเลข3เป็นตัวแทนของความสมดุลของร่างกายจิตใจวิญญาณเลข7เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์พบในวันทั้ง7ของสัปดาห์และจักร7จุดของร่างกายรวมถึงเป็นตัวเลขที่มีอิทธิพลกระตุ้นให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้เลข108มีความสำคัญในพุทธศาสนาและโยคะแนวคิดของตัวเลขคือพลังงานในทางวิทยาศาสตร์ได้แก่เลข432เฮิรตซ์เป็นความถี่เสียงที่สอดคล้องกับธรรมชาติและมีผลต่อจิตใจโดยตรงฟิสิกส์ควอนตัมแสดงให้เห็นว่าตัวเลขสามารถกำหนดรูปแบบของพลังงานได้ในยุคปัจจุบันคำว่าเวทมนต์มักถูกมองว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่งมงายหรือเป็นเพียงตำนานเก่าแก่ที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับแต่หากเรามองลึกลงไปจะพบว่าหลายแนวคิดของเวทมนต์อาจเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ควอนตัมจิตวิทยาและชีววิทยาโดยตรงเวทมนต์และหลักการทางฟิสิกส์โดยกลศาสตร์ควอนตัมคือโลกของความเป็นไปได้ไม่มีสิ้นสุดฟิสิกส์ควอนตัมหรือควอนตัมเมคานิกเป็นศาสตร์ที่อธิบายพฤติกรรมของอนุภาคระดับเล็กที่สุดในจักรวาลและมีแนวคิดหลายอย่างที่คล้ายกับหลักการของเวทมนต์เช่นทฤษฎีผู้สังเกตในการทดลอง2ช่องนักวิทยาศาสตร์พบว่าเพียงแค่การสังเกตอนุภาคก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของมันได้สิ่งนี้สอดคล้องกับแนวคิดของเวทมนต์ที่ว่าจิตสำนึกของมนุษย์สามารถมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงควอนตัมเอนแทงเกิลเมนต์คือการเชื่อมโยงพลังงานระยะไกลอนุภาคควอนตัมสามารถเชื่อมโยงกันข้ามระยะทางไกลแบบทันทีทันใดอาจเป็นหลักการเดียวกับการสื่อสารทางจิตหรือเทเลพาธีพลังจิตระยะไกลคลื่นความถี่พลังงานและผลกระทบต่อมนุษย์มนตราคาถาและการใช้เสียงคือพลังของคลื่นสั่นสะเทือนเสียงสามารถมีผลต่อพลังงานและจิตสำนึกของมนุษย์เช่นคลื่นเสียงที่มีความถี่432เฮิรตซ์สามารถกระตุ้นสมองและทำให้เกิดภาวะสมาธิสูงสุดได้ร่างกายมนุษย์สามารถปล่อยคลื่นไฟฟ้าและพลังสนามแม่เหล็กออกมาได้และสามารถปรับเปลี่ยนระดับและรูปแบบได้โดยสภาวะของจิตใจสนามแม่เหล็กของหัวใจมนุษย์มีอิทธิพลต่ออารมณ์และสภาพแวดล้อมพิธีกรรมและผลต่อสมองมนุษย์ได้แก่การทำสมาธิแบบเข้มข้นซึ่งพบในศาสตร์โยคะและการทำสมาธิในแบบพุทธวิถีการทำสมาธิแบบเข้มข้นนั้นช่วยให้สมองเข้าสู่คลื่นอัลฟาและทีตาซึ่งเป็นภาวะที่เพิ่มพลังจิตและการรับรู้
นักวิทยาศาสตร์พบว่าผู้ที่ทำสมาธิเป็นประจำมีโครงสร้างสมองที่แตกต่างจากคนทั่วไปโยคีอินเดียหลายคนสามารถควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจและความเจ็บปวดผ่านจิตสำนึกได้สิ่งนี้อาจเป็นหลักฐานว่ามนุษย์สามารถควบคุมพลังงานของตนเองผ่านพิธีกรรมเวทมนต์ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เวทมนต์ยังคงมีที่ยืนอยู่หรือไม่คำตอบอาจทำให้คุณแปลกใจอย่างมากแม้ว่าคำว่าเวทมนต์จะถูกลดค่าลงในโลกสมัยใหม่หลายแง่มุมของมันกลับได้รับการศึกษาภายใต้กรอบของควอนตัมเมคานิก Consciousness Studies และศาสตร์แห่งการพัฒนาตนเองนักวิทยาศาสตร์เริ่มค้นพบว่าจิตสำนึกของมนุษย์อาจเป็นกุญแจสู่พลังงานลี้ลับที่อารยธรรมโบราณเคยใช้มาก่อนในปัจจุบันวงการแพทย์ได้ยอมรับศาสตร์แห่งจิตสำนึกเป็นพลังของจิตใต้สำนึกซึ่งเกิดจากมนตราและการโปรแกรมสมองของมนุษย์มี2ส่วนหลักคือจิตสำนึกหรือ Conscious Mind และจิตใต้สำนึกหรือ Subconscious Mind การท่องมนตราหรือมันตราพร้อมการเขียนโปรแกรมสมองด้วยคำพูดซ้ำๆสามารถโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อให้เกิดผลลัพธ์จริงในชีวิตวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนและอยู่เบื้องหลังได้แก่ Neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแสดงให้เห็นว่าความคิดและคำพูดสามารถสร้างทางเดินประสาทใหม่ในสมองพลังของสนามพลังงานจากตัวมนุษย์ส่งอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างไรคำตอบคือมนุษย์ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากสมองและหัวใจซึ่งนักวิจัยจากสถาบันฮาร์ทแมทพบว่าสนามพลังงานของหัวใจสามารถแผ่กระจายได้ไกลถึง3 เมตรรอบตัวเรานี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมการทำพิธีกรรมการสวดมนต์หรือการตั้งจิตสามารถส่งพลังงานออกไปได้จริงการใช้เวทมนต์ในการพัฒนาตนเองหรือกฎแห่งแรงดึงดูดและการเขียนโปรแกรมสมองด้วยคำพูดพลังของความตั้งใจหรือกฎแห่งแรงดึงดูดเป็นแนวคิดที่ว่าเราดึงดูดสิ่งที่เรามุ่งเน้นหากเราคิดบวกเราจะดึงดูดสิ่งดีๆหากเราจมอยู่กับพลังลบเราจะดึงดูดสิ่งไม่พึงประสงค์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นักวิจัยพบว่าคนที่มีความคิดเชิงบวกมีแนวโน้มประสบความสำเร็จและมีสุขภาพที่ดีกว่าผู้ที่มีแนวคิดเชิงลบการฝึกการจินตนาการถึงผลลัพธ์สามารถช่วยให้สมองเตรียมตัวสำหรับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นมาได้ Affirmation หรือการเขียนโปรแกรมสมองด้วยคำพูดคำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิดหากเราบอกตัวเองว่าฉันทำได้ฉันแข็งแกร่งจิตใต้สำนึกจะปรับพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับคำพูดนั้นนี่อาจเป็นเหตุผลที่มนตราและคาถามีพลังมันเป็นการตั้งโปรแกรมความเป็นจริงผ่านจิตสำนึกนั่นเองจากคำถามว่าเวทมนต์เป็นเรื่องจริงที่มนุษย์สามารถเข้าถึงได้จริงหรือเป็นเพียงแค่จินตนาการหากเมื่อมองผ่านเลนส์ของควอนตัมเมคานิกและจิตวิทยาเวทมนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องลี้ลับอีกต่อไปแต่เป็นศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับพลังงานของมนุษย์และจักรวาลทั้งหมดคำถามสำคัญคือเวทมนต์เป็นเพียงแค่เครื่องมือของจิตสำนึกหรือเป็นพลังที่มีอยู่จริงในธรรมชาติกันแน่เราสามารถฝึกฝนและใช้งานพลังเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ทั้งหมดนี้คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองหากจิตของมนุษย์สามารถส่งอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมผ่านพลังงานได้จริงเวทมนต์อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของความเชื่ออีกต่อไปแต่อาจเป็นศาสตร์ที่รอการค้นพบอย่างจริงจังและอย่างมีหลักการและคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่เวทมนต์มีอยู่จริงหรือไม่แต่เปลี่ยนเป็นเราจะใช้พลังของจิตสำนึกและพลังงานรอบตัวอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ